ณวันนี้มาถึงแล้วครับผมวันที่ GM เขาทำการแก้ไขบั๊กล้ำนำไปอีกหนึ่งทีหันควับทันควันนะครับผมตีกันเองเรียบร้อยครับไม่ว่าศัตรูจะแข็งแกร่งขนาดไหนถ้ากลายมาเป็นพวกเดียวกับเราก็สบายใจเฉิบและเอาชนะได้อย่างง่ายดายเลยนั่นเองครับสวัสดีครับพ่อผมเมคคาร์ชาแนลกันอีกเช่นเคยครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับมาครับหลังจากผ่านเดือนคุโรโบสปายแฟมิลี่ในเดือนธันวาคมปี 2025 มากว่า3 เดือนเต็มๆเข้าสู่ช่วงครบรอบ 12 ปีของตัวเกมเราก็รอคอยกันมานานนะครับว่าตัวเกมเนี่ยจะทำการแก้บั๊กเจ้าอาเนียตัวนี้เมื่อไหร่กันนั่นเองครับและณวันนี้มาถึงแล้วครับผมวันที่ GM เขาทำการแก้ไขบั๊กออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะแต่ยังไม่ครบ 100% นะครับยังมีบั๊กหลงเหลืออยู่แต่บั๊กหลักที่ทำให้อาเนียใช้งานได้ไม่เป็นประสิทธิภาพเนี่ยได้มีการเอาออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนั่นเองจากที่ก่อนหน้านี้มีอาการติดบั๊กอยู่ไม่ว่าจะเป็นบั๊กจากไอเทมนะครับหรือว่าบั๊กจากบัฟอมตะก็ตามแต่นั่นเองนะครับผมเมื่อมีอมตะติดหัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาเนียคว้างสกิลที่2ลำนำฝ่ายตรงข้ามไปปุ๊บศัตรูนิ่งเฉยครับไม่ถูกลำนำแต่อย่างใดแม้แต่ตัวเดียวเลยนั่นเองครับยังคงตีฝ่ายเราตามปกติแม้ตัวหัวใจเนี่ยจะขึ้นติดหัวเรียบร้อยแล้วว่าคุณถูกลำนำนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ถูกลำนำนั่นเองครับผมนี่เป็นบั๊กหลักของเจ้าอาเนียที่ทำให้มันไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาตัดภาพมาที่ณปัจจุบันนะครับผมมาทดสอบที่ด่าน396ตีกับบอลนกนิดนึงนะครับปล่อยเจ้าอาเนียออกมาเลยสกิลลำนำทำงานกดอมตะดักไปและจะเห็นได้ว่าศัตรูถูกลำนำตามปกติครับมีรูปหัวใจหันไปตีฝ่ายตรงข้ามไม่มีการเกิดบั๊กใดทั้งสิ้นแล้วแม้อาเนียจะติดไอเทมอมตะอยู่บนหัวนั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมรอบ2ก็ยังคงลำนำได้ตามปกติเลยนั่นเองหรือจะเป็นบั๊กที่2ที่ไม่ได้เกิดจากไอเทมอมตะแต่เป็นบัฟอมตะจากเพื่อนร่วมทีมนะครับมาคอยสังเกตกันดีกว่าเข้าตำแหน่งบัฟหน้าเป้าไปก่อนจากนั้นให้นาฬิกาปู่ออกมาบัฟอมตะใส่อาเนียครับจากนั้นอาเนียลำนำไปศัตรูปุ๊บยังหันควับครบ4ตัวตามปกติเลยนั่นเองครับไปตีฝ่ายตรงข้ามไม่ได้มีการบั๊กแต่อย่างใดเกิดขึ้นอีกต่อไปแล้วนั่นเองครับไม่ว่าจะจากไอเทมอมตะหรือบัฟอมตะก็ตามแต่บั๊กก็ไม่ได้หมดไปแต่อย่างใดนะครับยังเหลืออีก2ไอเทมที่ยังคงเกิดบั๊กอยู่เหมือนเดิมนั่นเองไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งหรือพายุครับผมขออนุญาตกดน้ำแข็งลงไปก่อนเลยนั่นเองนะครับผมให้มันแช่ไปสักพักหนึ่งและรอใกล้หมดครับเราปล่อยอาเนียมาบัฟหน้าป้อมไปก่อนครับจากนั้นติดสกิลลำนำเคลื่องไปเรียบร้อยครับผมศัตรูหันหน้าควับครับแต่พอน้ำแข็งใกล้จะละลายเท่านั้นแหละนะครับศัตรูที่โดนลำนำจะไม่ถูกละลายออกจากน้ำแข็งครับจะติดอยู่ในน้ำแข็งชั่วนิรันดร์กาลเลยนั่นเองครับแม้เขาจะโดนถูกลำนำหรือว่าหายลำนำเรียบร้อยแล้วเขาก็ยังคงอยู่ในน้ำแข็งต่อไปนั่นเองนะครับผมขวางทางพวกเราว่าง่ายๆนะครับแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้เลยเนาะซึ่งถือได้ว่าบั๊กนี้ยังคงเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายเราอยู่นั่นเองนะครับผมส่วนการใช้เทมน้ำแข็งตามปกติแล้วติดลำนำจากอาเนียนะครับจะไม่ก่อให้เกิดบั๊กแต่งใดมาลองดูกันดีกว่าว่าจริงหรือไม่แชร์แข็งไปครับติดลำนำเรียบร้อยนะครับผมแล้วยังไงดีนะรอดูน้ำแข็งหมดก่อนนะครับแล้วดูดิ3-4 ตัวที่โดนลำนำไปจะเป็นอย่างไรกันนั่นเองนะครับผมหมดแล้วครับสำหรับน้ำแข็งหมดหรือยังยังนะครับศัตรูเดินได้แล้วเห็นไหมตัวที่ถูกลำนำก็เดินออกมาได้ตามปกติครับไม่ก่อให้เกิดน้ำแข็งอมตะนิรันดร์กาลนั่นเองและบั๊กอย่างสุดท้ายอย่างที่4ที่ยังคงมีอยู่ครับนั่นคือไอเทมพายุนั่นเองโนเอามาลองดูกันครับว่าเป็นอย่างไรเจ้าอาเนียบัฟหน้าป้อมกันไปก่อนเข้าตำแหน่งบัฟอีก1ทีจากนั้นครับกำลังลำนำเรากดพายุไปเลยศัตรูที่โดนครับจะเคลื่อนที่ช้าลงนะครับแล้วก็ยังหันไปตีศัตรูอยู่นั่นเองนะครับผมและรอดูกันว่าพอลำนำหมดจะกลายเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับผมนี่ยังคงมูนวอล์กถอยหลังไปเรื่อยแบบช้าๆครับและสามารถหลุดออกนอกแมปไปได้เลยนั่นเองนะครับผมในหน้าตาแบบนี้แหละและมันไม่สามารถที่จะตีเรนเจอร์ฝ่ายเราได้นะครับและเราก็สามารถตีเขาได้ตามปกตินั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่ทำอะไรเราเลยเพียงแต่รอออกนอกแมปเท่านั้นนั่นเองด้วยเหตุนี้เองอาเนียจึงถูกรับเลือกขึ้นเป็นตัวป่วนเมตาอันดับที่1ของเหล่าลีกท็อปตำนานที่หลายคนเลือกใช้งานกันถึง185ทีมจากทั้งหมด200ทีมกันเลยทีเดียวแม้จะมีบั๊กบางอย่างหลงเหลืออยู่บ้างครับแต่ว่าเป็นบั๊กที่ฝ่ายเราที่เป็นผู้เล่นตัวอาเนียเนี่ยยังคงเป็นประโยชน์อยู่นั่นเองนะครับผมถือว่าเหลือเล็กน้อยให้ตัวเกมเขาแก้ละกันเนาะบั๊กหลักๆใหญ่ๆที่เป็นปัญหาสำหรับเจ้าอาเนียคือเรื่องของอมตะเนี่ยทำให้มันลำนำไม่ค่อยติด
ติดนะครับซึ่งมันถูกแก้ไขไปเรียบร้อยแล้วขณะกับปะที่ครองที่ 1มาตลอดทั้งด้านของดาเมจและตัวที่ถูกเลือกใช้มากที่สุดยังต้องหลีกทางให้ตัวป่วยอย่างเจ้าอาเนียขึ้นแท่นอันดับ1แถมยังเคลียร์ตัวป่วยเมตาเก่าอันดับที่1ตกกระป๋องไปอีกต่างหากนั่นคือเจ้าโคนี่สล็อตครับเหลืออยู่เพียงแค่20ทีมจากทั้งหมด200ทีมที่มีการเลือกใช้งานเท่านั้นเนาะลงมาอยู่ในอันดับที่24ของลีกท็อปตำนานซึ่งทีมท็อปตำนานบางทีมเนี่ยยกตัวอย่างเป็นอันดับ1ใน2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับครองแชมป์2สมัยอย่างต่อเนื่องครับจะเห็นได้ว่ามีเจ้าอาเนียใช้งานอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมและไม่ใช่เป็นแค่ตัวเดียวด้วยนะครับเขาใช้ถึง2ตัวด้วยกันครับตัวหนึ่งพรตันครับผมอยู่ในทีม B และอีก1ตัวพร1ครับอยู่ในทีม A 9ดาวแม็กทั้ง2ตัวเลยและก็ไม่ใช่เพียงแค่ทีมเดียวด้วยนะครับอันดับที่2ท็อปตำนานสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมิสเตอร์ดักกี้ลูกกิวของผมนี้นั้นนะครับผมมีเจ้าอาเนีย1ตัวในทีม A พรตัน9ดาวแม็กเรียบร้อยและอีก1ตัวครับผมอยู่ในทีม B พรตันเหมือนกันครับผม9ดาวแม็กเช่นเดียวกันและเกียร์จัดเต็มเหมือนกันด้วยใช้งานถึง2ตัวไม่ต่างกับอันดับที่1เลยนั่นเองส่วนทีมไหนที่ไม่ได้บ้าดีเดือดเหมือน2ทีมเมื่อสักครู่นี้ก็มีใช้งานเหมือนกันครับเพียงแต่มีแค่ตัวเดียวแล้วก็พรตันแบบเจ้าตีหล่อตีหนุ่มนี้นั่นเองนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอลองมาจับ PP 1 ต่อ 1ครับชนได้หมดทุกตัวครับผมคู่แรกครับตัวแทนสายไหวพริบอย่างบอสมืดนอกกฎหมายใส่เกียร์เซตเต็มเมตาแล้วครับผมมีรัศมีจันทามีโดนแน่นอนเนาะช่องกลางมีอัปเกรดท่าคาราปิดท้ายด้วยเจาะทักษะไหนดูซิที่บอกว่าชนได้ทุกตัวมันเป็นอย่างไรปล่อยอาเนียออกมาเลยนะครับกดออโต้ให้มันด้วยนะโดนจะลงจรวดช่างมันนะครับเพราะว่าเรามี last attack อยู่นะครับผมยังไงซิตายหมดครับผมติดบัฟนะแล้วก็มีติดลำนำเรียบร้อยครับผมทำให้ศัตรูบังคับใช้พายุทันทีเพราะว่าพวกของเราครับผมไปกองอยู่หน้าป้อมฝ่ายตรงข้ามกลัวป้อมแตกครับบอทเลยบังคับใช้พายุทันทีเหมือนกันและยังไงดีครับผมจังหวะนี้อาเนียก่อกำลังได้เยอะพอสมควรแล้วครับผมแล้วลำนำไปอีก1ทีหันควับทันควันนะครับผมตีกันเองเรียบร้อยครับไม่ว่าศัตรูจะแข็งแกร่งขนาดไหนถ้ากลายมาเป็นพวกเดียวกับเราก็สบายใจเฉิบและเอาชนะได้อย่างง่ายดายเลยนั่นเองครับบังคับบอทใช้ไอเทมจนเกลี้ยงแบบนี้ครับผมพอหมดลำนำปุ๊บเราก็ลำนำใหม่ได้เรื่อยๆครับ1ตัวได้ถึง4นะครับผมเพราะเรามีพรสวรรค์ขั้นที่1ช่วยครับจาก2ตัวเป็น4ตัวนั่นเองครับผมลำนำอาเนียถึงได้มี Impact เกมอย่างมากแบบนี้และคู่ถัดมาตัวแทนสายว่าไงอย่างมูนกับปะนั่นเองนะครับผมที่หลายคนนิยมชมชอบมากไม่ว่าจะทางสกิลหรือทางคริก็สามารถแบกทีมของเราได้นั่นเองครับใส่ทั้งโดนแน่นอนใส่ทั้งอัปเกรดท่าใส่ทั้งเจาะทักษะไหนดูซี่อาเนียเจอกับปะเพียวๆตัวเดียวไม่มีตัวชนรับทางครินี่จะรอดบ้างไหมนะครับผมแช่แข็งช่วยมานิดนึงแล้วกันนะลำนำให้พี่หน่อยได้ปะโอ้โหติดแต่บัฟดูทีวีอย่างเดียวเลยนะครับเอาไม่เป็นไรครับผมช่วยลำนำให้พี่หน่อยขอเห็นศักยภาพนิดนึงกำลังจะลำนำไม่ทันครับผมแล้วยังไงลำนำจากลาแซกแท็กก็ได้หันควับไปปุ๊บกับปะตีกันเองตายหมดไปครึ่งทีมแต่สุดท้ายเราไม่ไหวครับปล่อยตัวสู้ไม่ทันจริงๆลองมาดู PVP แบบทีมกันบ้างดีกว่าสุ่มดูครับคุณช้างบินคนไทยของเราและเซตทีมเขาโอ้โหตามเมตาเลยเนาะแล้วก็เกียร์ตึงๆแน่นอนนะครับไหนดูซิเขามาตีเราแพ้ได้อย่างไรนะครับ2ฝ่ายมีอาเนียเหมือนกันนั่นเองนะครับผมไหนดูซิมาครับผมวิ่งกันมาเรียบร้อยกินพื้นที่ตรงกลางแมปครับผมแล้วยังไงดีใครจะลำนำก่อนกันเหมือนอาเนียฝ่ายตรงข้ามจะลำนำก่อนครับและเราตีกันเองเรียบร้อยหายไปครึ่งทีมบวกกับดาเมจฝ่ายตรงข้ามจากใครก็ไม่รู้เนาะกระเด็นกระดอนล้าใส่แท็กกันรัวๆครับสำหรับฝ่ายตั้งรับของผมนะและยังไงดีครับผมอาเนียก็เหมือนจะลำนำกลับไปหรือเปล่าเริ่มหายไปเหมือนกันครับฝ่ายตรงข้ามกับปากคริเกือบโดนป้อมแต่ยังดีตายไปก่อนไม่งั้นแล้วป้อมแตกโดยไม่รู้ตัวนะครับหลายๆจังหวะมีโอกาสเกิดขึ้นบ่อยมากๆครับถามหลายคนบนลีกตำนานก็ได้เนาะที่โดนลำนำกับป่าและตีป้อมแตกทันทีครับหากไม่มีพายุแก้นี่คือจบทันทีนะครับผมยังดีรอดตัวไม่ได้ครับสำหรับตานี้แล้วก็โอ้โหดูสิ Impact ของลำนำครับลำนำ1ทีนี่คือหันควับ4ตัวทีมหายไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าต้องตีกันเองแล้วไอตัวที่ถูกลำนำก็ต้องถูกตีตายด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับผมทำให้เสียเปรียบมากๆครับด้านการสะสมกองกำลังเนาะแต่อย่าลืมนะครับว่าในเมตาปัจจุบันเนี่ยเริ่มกลับเป็นเมตายืนไกลแล้วครับการใช้งานอาเนียอาจจะเป็นดาบ2คมให้แก่ทีมของเราเองก็ได้เนาะเพราะว่าศัตรูกลายเป็นพวกเราแต่ยืนในกลุ่มฝั่งตรงข้ามถูกไหมแปลว่าศัตรูจะเห็นตัวฝั่งเราก่อนนั่นเองครับทำให้อาจจะยิงข้ามกลุ่มหลังมาได้ทำให้
ให้กองกำลังฝั่งเราไม่สามารถสร้างกลุ่มกันได้นั่นเองนะครับผมอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกันทำให้เราพ่ายแพ้ได้นั่นเองเนาะหรือจะเป็นอีกแบบนึงก็คือศัตรูยังไม่ทันได้ออกสกิลนะครับแล้วก็รับดาเมจทางคริให้กับทีมของฝ่ายเราทำให้ลดจำนวนศัตรูไปได้และเรามาเติมทีมทันแล้วก็กำจัดฝ่ายศัตรูได้แบบรวดเร็วอย่างที่เห็นอยู่นี้นั่นเองนะครับผมขึ้นอยู่กับตัวบอทแล้วก็ทีมของเรารอบข้างเลยนั่นเองนะครับว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะออกมาเป็นอย่างไรนั่นเองครับและไหนมาลองเล่นเองหน่อยสิในลีกระดับมาสเตอร์1กลางสัปดาห์ถือว่าลีกสูงอยู่และเจอทีมแรกก็โอ้โหเต็มนะครับผมสำหรับเซตทีมเมตาครับแต่ว่าเป็นเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยกันไปหลักไหนดูซิเราเป็นทีมหยุด5วิจะสู้ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมเอาอาเนียมมาแบกกันนิดนึงนะครับโอ้โหศัตรูวิ่งมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับจังหวะนี้แล้วยังไงดีเราปล่อยตัวปกติก่อนไหมยังไม่ใช้เทมนะครับผมลองดูนะลองยื้อดูเผื่อจะสู้ไหวนะครับแล้วก็สังเกตอาเนียกันเอาเองละกันนะว่ามันลำนำเมื่อไหร่นะครับผมต้องปล่อยตัวโน้นเลยอาจจะมองไม่ทันสักเท่าไหร่นะครับยังไงดีวิ่งมาถึงกลางแมปกันแล้วนะครับแล้วก็หันไปตีกันเองอยู่เห็นแวบๆครับหายไปครึ่งทีมอยู่เหมือนกันครับผมแล้วก็โดนกระปะทางครีด้วยหรือว่าเราแทบจะไม่ต้องใช้ไอเทมเลยโอ้โหหมดเกลี้ยงทีมไปเรียบร้อยแล้วครับผมจังหวะนี้อาเนียไม่ได้ทำงานเลยนะครับระยะหลังๆพอศัตรูปล่อยไม่ออกครับผมโอ้โหสุดท้ายพันหน่วยก็แพ้หยุด5วิตามที่เคยอธิบายไปอยู่ดีนั่นเองบทสรุปการใช้งานเจ้าอาเนียหลังการแก้บั๊กจาก GM ในร่างที่สุดของเขานะครับ9ดาวแม็กพรสวรรค์บวก2และเป็นตัว9ดาวแม็กตัวที่14ของ ID หลักผมด้วยจุดเด่นหลักของมันก็คือการลำนำเย้ายวนได้ทีละ2ตัวหากคุณมีพรสวรรค์มันก็จะได้ทีละ4ตัวต่อ1ครั้งการออกสกิลนั่นเองยิ่งไปกว่านั้นสกิลบัฟยังเป็นประโยชน์ต่อทีมมากๆทั้ง3เอฟเฟกต์เลยครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพื้นที่อัตราการใช้สกิลบัฟพวกอีกถึง 30% นะครับผมสกิลคุณกว้างเล็กน้อยเท่านั้นพอเจอบัฟนี้เข้าไปกว้างขึ้นอีกถึง 30% นี่เห็นผลอย่างชัดเจนมากๆนะครับซึ่งสำหรับบางคนเนี่ยที่เปิดกาชาดได้เกียร์ร่มสมัยโคลาโบกินทามะมานะครับเป็นร่มของคังงูระที่มีสกิลพัทช่วยเพิ่มพื้นที่อัตราการใช้สกิลบัฟพวกอีก 15% นะครับผมรวมกับบัฟของอาเนียแล้วเป็น 45% นะครับผมเรียกได้ว่าเกือบ 50% ครับที่ช่วยให้สกิลกว้างมากขึ้นครับปกติสกิลของคนเราเนี่ยอาจจะกว้างสัก300 จุดใช่ไหมได้เพิ่มอีก 50% ครับกลายเป็น450 จุดอันนี้ถือว่ามีความแตกต่างอย่างชัดเจนมากๆส่งผลให้คนที่เปิดได้เกียร์ชิ้นนี้มาเนี่ยจึงเอามาใส่กับอาเนียกันเป็นหลักนั่นเองนะครับผมถือว่าแนะนำมากๆเป็นอันดับที่1เลยแต่ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรครับสามารถเอาประดับผมของอาเนียเกียร์ในรอบสปายแฟมิลี่ของตัวมันเองเนี่ยมาใส่ทดแทนได้เพราะว่าช่วยเพิ่มระยะเวลาลำนำอีกถึงเกือบ5วินาทีเลยนั่นเองครับแต่ว่าไม่ค่อยได้มี Impact กับเกมมากสักเท่าไหร่เพราะอย่าลืมนะครับว่าเมื่อกี้นี้จากที่เราลองทดสอบกันเห็นแล้วนะครับว่าลำนำเนี่ยปกติแล้วสกิลของเจ้าอาเนียเนี่ยลำนำทีละ10วิอยู่แล้วถือว่านานมากๆนะครับผมและมันก็ไม่เคยยืนได้ถึง10วิเลยพริบตาเดียวก็คือตายไปหมดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับทำให้การขยายเวลาลำนำมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเป็นพิเศษสำหรับโหมด PVP นั่นเองณตอนนี้ผมจึงแนะนำประดับผมของอาเนียเนี่ยเป็นช้อยส์ลองมากกว่าเนาะถ้ามีร่มแนะนำให้ใช้ร่มของคังุระจะดูดีมากกว่านั่นเองนอกจากนี้ยังมีบัฟรีเซ็ตสกิลช่วยทำให้คูลดาวน์สกิลเพื่อนๆกลายเป็น0และออกสกิลได้อีก1ครั้งด้วยนั่นเองเนาะและมาพร้อมกับยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบแบบต่อเนื่องของพรรคพวกที่ติดดีบัฟจากฝ่ายตรงข้ามมาไม่ว่าจะเป็นลดหลบลดต้านหรืออะไรต่างๆนั้นเนี่ยสามารถแคนเซิลทิ้งได้แต่มันไม่นับรวมพวกสกิลป่วนสตันหรือกระเด็นพวกนี้นะครับผมไม่สามารถล้างได้นกของพวกนั้นนะครับแถมยังมีความสามารถตามเมตาปัจจุบันอย่างหยุดเวลา5วิที่ติดค่อนข้างดีและมาพร้อมกับความสามารถกระดาวให้เราเลือกเป็น last attack อีกต่างหากครับผมโอ้โหแม้ตายไปยังสามารถมีโอกาสติดลำนำฝ่ายศัตรูทิ้งท้ายเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆครับแก่การปั้น9ดาวแม็กและปลดพรสวรรค์อย่างน้อย1ขั้นให้แก่เรนเจอร์ตัวนี้นั่นเองฉะนั้นใครที่มีอาเนียอยู่ในมือและกำลังลังเลว่าจะปั้น9ดาวแม็กดีหรือเปล่าเห็นคลิปนี้จัดไปอย่าให้เสียครับปั้นมาใช้งานเลยทีมคุณจะแข็งแกร่งขึ้นอีก1ระดับอย่างแน่นอนและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่องไมโครนอตกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย